หน้าหลักรอนาฬิกาหน้าแรกหน้าหลักรอการตั้งค่าด่วนเพจการปิดใช้เปิดการตั้งค่าปุ่มการตั้งค่าการตั้งค่าความช่วยเหลือแบบอัจฉริยะการเข้าถึงการควบคุมการเคลื่อนไหวการแตะ2 ครั้งเพื่อเปิดใช้งานความช่วยเหลือแบบอัจฉริยะนำทางขึ้นปุ่มการแตะ2 ครั้งเพื่อเปิดใช้งานเสียงผู้ใช้แอนบัตการตั้งค่าการเชื่อมต่ออุปกรณ์ย้อนกลับการตั้งค่าการแจ้งย้อนกลับปุ่มการตั้งบันความปลอดภัยแอนความเป็นส่วนตัวการจดจำใบหน้าความช่วยเหลือแบบอัจฉริยะนำทางขึ้นปุ่มการแตะ2 ครั้งเพื่อเปิดใช้งานการการเข้าการเข้าถึงนำทางขึ้นปุ่มการแตะ2 ครั้งเพื่อเปิดท็อปแบ็กนำทางขึ้นปุ่มการแตะ2การเข้าถึงท็อปแบ็กนำทางขึ้นปุ่มเลือกไว้เลือกไว้เลือกไว้สวิตช์เลือกไว้การแจ้งเตือนหยุดท็อปแบ็กการแตะตกลงจะเป็นการหยุดท็อปแบ็กตกลงปุ่มปิดท็อปแบ็กอยู่เข้าบนนี้เนาะโอ้ยเนาะบนนี้เด้อทุกคนนี่ครับเปิดตัวนี้ไว้แล้วปิดตัวนี้บันนี้ลิ้นได้ปกติแล้วเข้าได้โอเค